เราก็จะมาเที่ยวทะเลทรายขาวมุยเน่ที่เวียดนามใต้นะครับเป็นแหล่งธรรมชาติที่น่าเที่ยวนะคนก็มาเที่ยวเยอะจุดนี้ก็คือเรียกว่าทะเลทรายขาวนะครับทะเลทรายขาวปุ่นนะครับเป็นดินทรายหลายครับกองทั้งโขกเกิดจากลมพัดมาเกิดจากลมพัดลมเพมานะครับเนาะเกิดจากลมพัดลมเพมานะครับเนาะแต่ลมพัดลมเพดินทรายมาของเอเล่ไว้นะครับเนาะอันนี้คือทะเลทรายขาวนะครับเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้แต่ปลาล้านไปเรื่อยๆเลยค่ะเราก็จะไปเที่ยวทะเลทรายขาวกันนะครับนำทุกท่านไปเที่ยวทะเลทรายขาวกันนะครับขึ้นรถจิ๊บไปนะครับบวกบวกระวังบวกปิวนั่นยับจะไปเที่ยวสนามเลยถึงแล้วจุดจอมันนะครับถึงจอมันแล้วทะเลทรายขาวทะเลทรายขาวมุยเน่เวียดนามใต้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยอันนี้คือมันบรรยากาศข้างบนนะครับเนาะเป็นทะเลทรายขาวโอ้สวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลยเอาพาไปชมนิดหนึ่งนะครับเอาแล้วจะไม่เกินอะไรปัดดูนะครับจะทำภาพสวยๆนะครับทะเลทรายขาวที่สูงสุดเลยนะครับมันเกิดจากลมพัดนะลมพัดเอาทรายขึ้นมาจากทะเลนะครับมากองไว้หลายพันปีนะครับเนาะเป็นพันปีเลยนะครับที่มันจะต้องเป็นยอดทะเลทรายสูงแบบนี้นะครับมิดที่นี่นะครับนี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับโอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยเห็นไหมครับสุดยอดเลยเห็นไหมครับโอ้ดูดิครับเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยบกล้าเป็นแบบนี้ก็ห้ำหดเลยเนาะโอ้โหสวยงามครับสวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้โหสุดยอดประเสริฐจริงๆไปครับไปบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับที่ทะเลทรายขาวมุยเน่นะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับที่ประเทศเวียดนามใต้นะครับเวียดนามใต้นะครับ
ต่อนะครับผมเอามันแผ่มาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นนะครับจะสวยงามเกิดจากที่ลมพัดขึ้นมานะครับนะดูนักท่องเที่ยวเขาเล่นกันนะครับเห็นนะครับเขาเล่นกันยังไงโอ้โหสไลด์ลงไปเลยนะครับสุดยอดเลยครับก็จะมีรถจิ๊บให้บริการนะครับรถจิ๊บให้บริการดูที่เขาสไลด์นะครับเป็นการสไลด์นะครับมาดูนะสไลด์หินลงไปเด้อซาลงไปเด้อเห็นนะครับโอ้โหครับโอเคนักท่องเที่ยวก็มากันพอสมควรนะครับก็จะมีกังหันลมนะครับมีลำน้ำนะครับพัดผ่านลมพัดมาแต่กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลานานเลยนะครับไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับนะสุดยอดเลยมาเที่ยวกันนะครับพี่น้องเก็บภาพมาฝากเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพวกเราทุกท่านนะครับตรงนี้คือจุดสุดยอดเลยนะจุดสุดยอดของทะเลทรายเลยนะครับสูงนะครับสูงหลายสูงแห้งสูงแท่สูงว่าครับสูงหลายสูงแห้งสูงแท่สูงว่านะโอ้ยเนาะก็จะมีมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมานะครับมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ขึ้นมานะครับกว่าจะขึ้นมาถึงได้ก็ไก่พอสมควรนะครับนี่นะเห็นนะครับโอ้โหนู่นปุ่นนะฮะบรรยากาศเก็บภาพมาฝากนักท่องเที่ยวก็เล่นมาแล้วครับมาแล้วเห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมครับโอเคก็จะพุ่งขึ้นมาเลยนะก็จะพุ่งขึ้นมาเลยนะผมมาสีส้มก็จะคนสีส้มลงสีส้มอยู่แล้วนี่ผมมาข้างนี้ชมพูท่านไหนพร้อมแล้วขึ้นรถได้เลยครับลงแดนหน่อยดูครับดูคันไหนก็ได้ครับคันไหนก็ได้เมื่อกี้ว่าจะขายคันไหนก็ได้เดี๋ยวนะครับการที่เขาเล่นรถกันฮะไปขึ้นนะเขาขึ้นข้างนี้บ่มองข้างมาแต่ขึ้นข้างบนดีกว่าต้องตัวเขาขึ้นถ่ายเลยโอเคนะมาคันไหนจำไม่ได้เลยมาคันไหนจำไม่ได้ลงคันไหนเห็นนะครับเขาก็จะลงโอ้ยเห็นนะครับจะลงครับโอ้ยเห็นนะครับเห็นนะครับลงนะครับโอ้ยก่อนเลย
จ้าดูนะครับก็จิบขึ้นมาเป็นเจ็ดที่ขึ้นมานะครับจะลงตรงนี้นะครับไปเลยไปแล้วครับแซ่บคุณโอ้ไปแล้วคุณกลับแล้วกลับแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้วทีนี้จะกลับแล้วกำเอิญโอเคครับขอบคุณครับผมลงถึงที่เดิมได้นะครับก็ไปเที่ยวทะเลทรายกันก็ไปถึงแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นไปที่รถเหมือนเดิมนะครับนะไปก็ขอนำเสนอพี่น้องไว้เพียงสนิทนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะให้ไม่ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ